ค่ะและยินดีต้อนรับเข้าสู่ MasterChef ซีซั่นอะไรนะอาทิตย์ที่แล้วผมแพ้แต่ว่าผมกลับไปเรียนมาอาทิตย์นี้ผมอาจจะมีสิทธิ์ชนะมากขึ้นครับผมไม่รู้ว่าคืออะไรหรอกครับแต่ว่าผมรู้ว่าต้องทำได้ครับการแข่งขันในวันนี้กล่องปริศนาหรือ Mystery Box 1 จานที่ดีที่สุดจะได้รับสิทธิพิเศษไปในวันนี้นะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นผลไม้ก็ได้ครับอาทิตย์ที่แล้วเป็นไก่อาทิตย์นี้ก็ผมคิดว่าหนีไม่พ้นหมูหรือว่าปลาครับพร้อมไหมครับพร้อมครับ1 2 3เปิดกล่องเลยครับวัตถุดิบของเราในวันนี้เนี่ยเป็นวัตถุดิบพื้นฐานโบราณของร่างกายเดิมทีแล้วเนี่ยมีไว้ตั้งลำตัวให้ตรงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอุ้งเท้าปลายเท้าเล็บมือนางหรือแม้แต่ส่วนของส้นเท้าที่จัดการยากที่สุดค่ะใช่แล้วค่ะโจทย์นี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันยากในการดับกลิ่นธรรมชาติของวัตถุดิบมากๆเลยครับถ้าจัดการไม่ดีเนี่ยผมบอกเลยว่าพังครับยากมากในวันนี้ต้องใช้สมาธิและจัดการเวลาให้ดีนะไม่งั้นเท้าของคุณจะเหม็นกลิ่นสาบครับเชฟสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคลิกต่างกล่องรีวิวผลิตภัณฑ์จากมุมมองส่วนผสมและ Welcome to the Multiverse of ปัญหาเท้ากลิ่นเท้าเหม็นเท้าแห้งส้นเท้าแตกต่างๆปัญหาผิวที่ถูกเมินมานานที่สุดบนช่องนี้วันนี้จะได้รับแสงสปอตไลท์แล้วในที่สุดใครมีปัญหาเหล่านี้เตรียมสมุดจดให้พร้อมนะครับเดี๋ยวอิงจะมากางงานวิจัยอธิบายกลไกการเกิดแบบเข้าใจง่ายสุดๆและบอกเลยว่าวงการนี้เนี่ยมีความเข้าใจผิดอยู่เยอะนะครับมี misinformation หรือว่าความเชื่อผิดๆที่อาจจะทำให้ปัญหาของคุณเนี่ยแย่ลงกว่าเดิมอยู่วันนี้เนี่ยอิงเลยออกไปซื้อผลิตภัณฑ์จริงในตลาดมาเป็น case study ให้แบบไม่รับสปอนเซอร์เลยเช่นเคยนะครับถ้าพร้อมแล้วเรารีบไปดูกันเลยดีกว่ามาเริ่มจากปัญหาเท้าเหม็นหรือว่า bronchiolitis กันก่อนนะครับเป็นปัญหาโลกแตกของใครหลายๆคนนะครับ Institute for Preventive Foot Health เนี่ยเขาคำนวณมาว่าประมาณ 16% ของประชากรมีปัญหานี้โดยที่มีจำนวนผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยเป็นเท่าๆกันเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยปัญหานี้ได้เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามันเกิดเพราะอะไรสาเหตุมันมาจาก3อย่างนะครับซึ่งต้องมีทั้ง3อย่างนี้เลยไม่งั้นปัญหามันจะไม่เกิดสมการก็คือกลิ่นเท่ากับเหงื่อบวกสภาพแวดล้อมอับบวกกับแบคทีเรียเดี๋ยวเรามาไล่กันทีละตัวนะครับเริ่มจากเหงื่อก่อนเท้าเราเนี่ยมีต่อมเหงื่อประมาณ 250,000 อันซึ่งเขาก็จะปล่อยเหงื่อออกมาตามรูขุมขนต่างๆบนเท้าของเราจุดประสงค์ก็คือเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวแล้วก็ลดอุณหภูมิภายในร่างกายซึ่งแต่ละคนก็จะมีเหงื่อมากน้อยไม่เท่ากันนะครับแล้วก็บางคนก็อาจจะมีอาการ hyperhidrosis หรือว่าเหงื่อเยอะผิดปกติด้วยแต่อิงเชื่อเลยว่าความเข้าใจผิดที่หลายๆคนมีนะครับก็คือเหงื่อเท่ากับกลิ่นเหม็นเลยความจริงคือเหงื่อปกติเนี่ยเขาไม่ได้มีกลิ่นเท่าไหร่นะครับน้องเป็นตัวละครที่มักโดนใส่ร้ายกลิ่นจะมาก็ต่อเมื่อเหงื่อออกในบรรยากาศที่อับแล้วก็ชื้นเพราะด้วยเหงื่อที่โดนขังแล้วก็อุณหภูมิที่สูงขึ้นเนี่ยทำให้มันเป็นสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของตัวร้ายตัวจริงนั่นก็คือแบคทีเรียโดยแบคทีเรียที่รับบทนางร้ายในหนังเรื่องนี้ก็คือ Oscar Award winning Brevibacterium นะครับและ Emmy nominated Micrococcus sedentarius นะครับเป็น2ตัวที่กินเซลล์ผิวหนังของเราแล้วก็ปล่อยสารที่เรียกว่าซัลเฟอร์นะครับที่มีกลิ่นเหม็นเหมือนกับไข่เน่าและยังมี Tony Winner Staphylococcus epidermidis ด้วยนะครับชื่อแต่ละคนยากเหลือเกินเป็นตัวที่ย่อยเหงื่อของเราแล้วก็ปล่อยสาร isovaleric acid ทำให้มีกลิ่นเหม็นเหมือนชีสซึ่งนอกจากนี้เนี่ยมันก็มีพฤติกรรมไลฟ์สไตล์ต่างๆที่อาจจะทำให้กลิ่นเนี่ยเหม็นยิ่งขึ้นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือว่าฮอร์โมนที่ปรับเปลี่ยนของเราอย่างเช่นการที่กินอาหารที่มีซัลเฟอร์เยอะอย่างเช่นกระเทียมหรือว่าหอมต่างๆเนี่ยสามารถทำให้เหงื่อของเราที่แบคทีเรียไปย่อยสลายเนี่ยมีกลิ่นที่เหม็นมากขึ้นและฮอร์โมนในช่วงวัยรุ่นเนี่ยก็เป็นที่รู้กันนะครับว่ามีกลิ่นที่แรงกว่าปกติเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมการของเราคือกลิ่นเท่ากับเหงื่อบวกสภาพแวดล้อมอับบวกแบคทีเรียเนี่ยก็แปลว่าการลดกลิ่นเนี่ยสามารถทำได้จากการลดเหงื่อสภาพแวดล้อมอับหรือว่าแบคทีเรียก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าจะให้เห็นผลจริงๆเนี่ยควรจะลดทั้ง3กลไกเลยมาดูกันว่ามีวิธีไหนแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อะไรที่อิงแนะนำหรือว่าไม่แนะนำอยู่บ้างมาเริ่มจากเหงื่อก่อนเลยนะครับในตลาดเนี่ยมีตัวเลือกอยู่เยอะมากแต่ไม่ใช่ทุกตัว
ทำมาเท่าเทียมกันมาดู case study ตัวแรกกันนะครับตัว Oriental Princess Intense Hydration Foot Care Refreshing Deodorant Foot Spray นะครับถ้าดูส่วนผสมหลังขวดเนี่ยเราจะสังเกตว่าไม่มีตัวไหนที่สามารถช่วยระงับหรือว่าหยุดการผลิตเหงื่อได้นะครับเพราะเขาเรียกตัวเองว่า deodorant นะครับซึ่งความหมายของคำว่า deodorant เนี่ยหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าช่วยหยุดเหงื่อได้แต่จริงๆแล้ว deodorant หมายความว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้น้ำหอมกลบกลิ่นเหม็นอย่างในนี้เนี่ยมี menthol นะครับมี peppermint oil farnesol fragrance นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะหาสินค้าที่ช่วยบล็อกหรือว่าหยุดเหงื่อเนี่ยไม่ควรมองหา deodorant แต่ควรมองหา antiperspirant นะครับ antiperspirant หลักๆจะมี 2 แบบนะครับก็คือแบบที่ใช้อลูมิเนียมหรือว่าแบบที่ใช้สารส้มหรือว่า ammonium alum เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะครับตัว Cute Press Bye Bye Sweat Deodorizer Foot Spray ถึงแม้ว่าตัวนี้จะใช้คำว่า deodorizer เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูส่วนผสมเนี่ยเขามี antiperspirant อยู่นั่นก็คือตัว aluminum zirconium หรือว่าตัวนี้นะครับ Simplicity Deodorant Foot Spray ตัวนี้เขาก็ใช้อลูมิเนียมเหมือนกันแต่ว่าเป็นอลูมิเนียมเอสเตอร์นะครับอลูมิเนียมใน2ตัวนี้เนี่ยมีความสามารถเดินทางเข้าไปในรูขุมขนของเรานะครับแล้วก็ทำให้น้ำในต่อมเหงื่อเนี่ยมีความเหนียวหนืดก็เลยไหลออกมาได้น้อยลงพูดง่ายๆว่าแก้ไขปัญหาที่ปริมาณของเหงื่อเลยไม่ใช่แค่การเอาน้ำหอมกลบอย่างเดียวบางคนอาจบอกว่าคุณอิงอลูมิเนียมเนี่ยมันทำให้เกิดมะเร็งนะหนูจะซื้อแต่แบรนด์ natural ดีกว่าบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งความเข้าใจผิดแล้วก็หนึ่งความอายุติธรรมที่วงการ clean beauty สร้างขึ้นมานะครับอลูมิเนียมที่ใช้ในสกินแคร์ไม่อันตรายนะครับมีงานวิจัยสนับสนุนเยอะมากถ้าอยากฟังคำอธิบายเต็มๆของอิงเนี่ยสามารถกดดูได้ในวิดีโออันนี้เลยนะครับเทคนิคลับการใช้ antiperspirant ที่ไม่เคยมีใครบอกคุณมาก่อนนะครับให้ใช้ตอนกลางคืนเพราะเป็นช่วงที่อุณหภูมิร่างกายของเรา drop ลงนิดหนึ่งนะครับก็เลยมีเหงื่อน้อยทำให้พวกอลูมิเนียมพวกนี้เนี่ยมันเข้าไปในรูขุมขนได้ดีขึ้นตอนเช้าตื่นมาพวกอลูมิเนียมเนี่ยมันก็จะ active พอดีทำให้เหงื่อออกน้อยลงระหว่างวันได้หรือเช้ามาจะฉีดซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับนอกจากกลุ่มอลูมิเนียมแล้วเนี่ย antiperspirant อีกตัวที่ดีมากๆเลยก็คือ ammonium alum หรือว่าสารส้มเนี่ยเขาเป็นลูกครึ่งระหว่างตัวอลูมิเนียมแล้วก็เกลือนะครับออกมาเป็นรูปแบบคริสตัลพิเศษเป็นอะไรที่คนเอเชียเนี่ยใช้ถนอมอาหารมาหลายร้อยปีแล้วคำนี้อาจจะคุ้นหูสำหรับเด็กหน้าห้องวงการสกินแคร์ทุกคนนะครับใช่แล้วนะครับ astringent เนี่ยคือตัวที่ทำให้เซลล์ผิวของเราหดตัวเวลาเราทาลงบนผักผลไม้ต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เซลล์บนผักผลไม้พวกนี้เนี่ยหดตัวลงนะครับกลายเป็นเกราะป้องกันทำให้คงความสดใหม่เอาไว้ได้ยาวนานเช่นเดียวกันเวลาที่เราทาลงบนเท้าของเราเนี่ยมันก็จะทำให้เซลล์ผิวหนังบนเท้าเนี่ยหดตัวรวมถึงเซลล์ในต่อมเหงื่อของเราด้วยเมื่อหดตัวแล้วมันก็จะทำให้เกิดการอุดตันทำให้เหงื่อเนี่ยไหลออกมาได้น้อยลงแน่นอนว่าผลิตภัณฑ์ที่อยู่คู่คนไทยมานานมากเลยนะครับแล้วก็ดังมากๆแจ้งเกิดจากสารส้มเลยเนี่ยก็คือตัวเต่าเหยียบโลกเป็นแบรนด์ที่ใช้สารส้มได้คุ้มมากเลยนะครับตีออกมาเป็น product line มากมายตั้งแต่รักแร้ไปจนถึงเท้าเลยส่วนผสมเรียบง่ายมากเลยนะครับมีแค่น้ำสารส้มแล้วก็ไนซินามายด์แค่นั้นเลยราคาก็น่ารักมากๆเลยเช่นกันนะครับอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับใครที่อยากจะบล็อกเหงื่อแบบจึ้งสุดๆไปเลยนะครับเหมาะกับคนที่มีปัญหา hyperhidrosis หรือว่าเหงื่อออกเยอะผิดปกตินะครับนั่นก็คือการฉีดโบท็อกซ์เนี่ยทำงานโดยการบล็อกการปล่อยอะเซทิลโคลีนนะครับหรือว่าตัวที่บอกให้ร่างกายของเราสร้างเหงื่อนั่นเองฉีดครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะอยู่ได้นานประมาณ 4-12 เดือนนะครับแล้วแต่ว่าคุณหมอฉีดโดสเท่าไหร่อันนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ปรึกษาคุณหมอดีที่สุดแต่ฉีดเข็มที่เท้านะครับแค่คิดก็ขนลุกแล้ว เพื่อนๆว่าไงบ้างกล้าฉีดโบท็อกซ์ที่ฝ่าเท้ากันไหมก่อนจะจบพาร์ทของเหงื่อเนี่ยในวิดีโอก่อนๆอิงมีคอมเมนต์มาค่อนข้างเยอะนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้มีหลายคนกลัวว่าการที่เราบล็อกเหงื่อไม่ให้ออกมาเนี่ยมันเป็นการบล็อกการทำงานธรรมชาติของร่างกายของเรากลัวร่างกายขับพิษขับสิ่งสกปรกไม่ได้หรือว่าไม่สามารถลดอุณหภูมิของร่างกายได้ซึ่งบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงนะครับก่อนอื่นเลยเหงื่อไม่ได้เป็นตัวขับพิษของร่างกายของเรานะครับมันอยู่นอกเหนือสโคปงานที่เราจ้างน้องมาทำเพราะนั่นคืองานแผนกตับแล้วก็ไตและการที่เราบล็อกเหงื่อแค่บางบริเวณนะครับอย่างเช่นรักแร้หรือเท้าเนี่ยมันไม่ได้ยิ่งใหญ่หรือว่าไม่ได้ส่งผลต่ออุณหภูมิร่างกายของเราขนาดนั้นนะครับต่อไปมาดูสภาพแวดล้อมอับกันบ้างนะครับมีอะไรที่เราสามารถใช้หรือว่าทำได้บ้างอย่างแรกเลยแน่นอนว่าการที่เราใส่รองเท้ารัดที่ไม่มีอากาศถ่ายเทอย่างเช่นรองเท้าผ้าใบหรือว่าบูทบางชนิดก็เป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่นำไปสู่ปัญหาเท้าเหม็นได้แต่ก็มีหลายวิธีที่สามารถช่วยลดโอกาสนี้ได้นะครับอย่างเช่นการหาถุงเท้าที่ทำจากวัสดุที่ช่วยซับเหงื่อได้ดีนะครับพวกวัสดุอย่างเช่น merino wool ไนลอนหรือว่า polyester เนี่ยสามารถทำหน้าที่นี้ได้ดีมากๆหรือผลิตภัณฑ์ที่เป็นสเปรย์หรือผงบางชนิดก็อาจจะช่วยได้ด้วยนะครับมองหาส่วนผสมที่เป็น moisture absorbers หรือว่าตัวที่ช่วยดูดซับความชื้นอย่างเช่นพวก silica gel talcum powder cornstarch เป็นต้นตัวหนึ่งที่เจอที่ราคาน่ารักมากเลยก็คือตัวเต่าเหยียบโลกตัวนี้นะครับเป็นสูตรผงที่เขาใช้ส่วนผสมของ talcum นะครับมันจะเข้าไปจับกับเหงื่อในรองเท้าเราระหว่างที่เราใส่จะใช้ผงนี้บนรองเท้าหรือว่าบนเท้าของเราก็ได้นะครับก็จะทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของแบคทีเรียพูดถึงแบคทีเรียแน่นอนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องจัดการกับน้องเหมือนกันอย่างหนึ่งที่แนะนำได้ก็คือการหา
cleanser ที่มีส่วนผสมของ benzoyl peroxide 10% ขึ้นไปใช้ล้างเท้าเช้าเย็นเพราะเป็นส่วนผสมที่มีฤทธิ์ของการฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ลดกลิ่นตัวได้ทิ้งไว้บนผิวประมาณ 3-5 นาทีนะครับแล้วก็อย่าลืมล้างตรงซอกนิ้วด้วยอีกอย่างหนึ่งที่สามารถทำได้ที่อาจจะฟังดูแปลกๆนิดนึงนะครับแต่ว่าทำได้แน่นอนก็คือการใช้ส่วนผสมของ hypochlorous acid เป็นกรดตัวหนึ่งที่ร่างกายของเราเนี่ยผลิตโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเรามักจะเห็นในผลิตภัณฑ์พวกล้างขวดนมเด็กเช็ดหน้าเช็ดผมทารกนะครับแล้วก็ฉีดทำความสะอาดแมสตัวนี้เนี่ยมีฤทธิ์ของการช่วยยับยั้งแบคทีเรียแล้วก็ลดอาการอักเสบได้ดีด้วยมีวิจัยสนับสนุนเยอะนะครับสามารถฉีดแทน antiperspirant หรือว่า deodorant เพื่อลดแบคทีเรียได้อย่างเช่นตัวนี้นะครับตัว Tower 28ตัวนี้นี่เองซื้อมาตอนไปอเมริกาเป็นตัวที่ดังมากๆเลยนะครับแล้วก็ใช้ดีมากแต่ในไทยเองก็สามารถหา hypochlorous acid ได้ในผลิตภัณฑ์มากมายเลยนะครับลองเสิร์ชพวก Shopee Lazada ได้เดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์ไปผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่อิงพูดถึงแล้วก็แนะนำในวิดีโอนี้ไว้ใน description box ด้านล่างให้เช่นเคยนะครับสุดท้ายแน่นอนว่าการล้างรองเท้าก็เป็นสิ่งที่ควรทำไม่ว่าคุณจะพยายามลดเหงื่อลดแบคทีเรียนะครับพยายามจะกลบกลิ่นแค่ไหนแต่ถ้ารองเท้าของคุณมันเหม็นแบบเข้าเนื้อถึงรสถึงเครื่องแล้วเนี่ยขอไหว้ละเป็นห่วงเพื่อนร่วมชะตาเพื่อนร่วมห้องที่นั่งข้างๆคุณด้วยส่วนตัวเองไม่ค่อยแนะนำให้ใช้แต่ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยกลบกลิ่นรองเท้าอย่างเดียวอย่างเช่นพวก shoe deodorant spray พวกนี้นะครับมันเหมือน deodorant ที่ใช้บนเท้าเลยนะครับก็คือการใช้น้ำหอมกลบกลิ่นอย่างเดียวสู้ล้างรองเท้าแล้วกำจัดกลิ่นที่ต้นเหตุเลยดีที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อย่าลืมว่าวัสดุรองเท้าแต่ละคู่เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับอย่าลืมอ่านฉลากบนรองเท้าด้วยว่าคู่นั้นเนี่ยล้างยังไงอย่าใช้ความร้อนมากไปนะครับอาจจะทำให้รองเท้าหดได้จบปัญหาเท้าเหม็นแล้วนะครับมาปัญหาเท้าต่อไปที่หลายๆคนเนี่ยพบบ่อยมากๆเลยเช่นกันนั่นก็คือเท้าแตกโดยเฉพาะบริเวณส้นเท้านะครับปัญหานี้เนี่ยจริงๆแล้วค่อนข้างตรงกันข้ามกับปัญหาเท้าเหม็นเลยในขณะที่ปัญหาเท้าเหม็นเกิดจากความชื้นที่มากเกินไปเนี่ยปัญหาเท้าแตกเกิดจากความชุ่มชื้นที่น้อยจนเกินไปมักจะเจอในคนที่ชอบเดินเท้าเปล่าแล้วก็คนที่ใส่รองเท้าแตะหรือว่ารองเท้าที่ไม่ค่อยมีซัพพอร์ตสักเท่าไหร่หรือคนที่เดินถือของหนักเยอะๆซึ่งก็มีวิธีช่วยแก้ไขอยู่หลายวิธีเดี๋ยวอิงจะแบ่งสกินแคร์ออกเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มที่ควรทำเลยหรือว่าใช้เลยเพื่อรีบรักษาให้หายและกลุ่มที่ควรใช้ต่อเนื่องหลังจากที่หายแล้วนะครับเพื่อช่วยเมนเทนรักษาไม่ให้มันกลับมาเหมือนเดิมกลุ่มที่ควรใช้เลยหรือว่าทำเลยนะครับบอกเลยว่าจะเป็นข้อยกเว้นเพียงครั้งเดียวบนช่องนี้จะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายที่เพื่อนๆจะได้ยินอิงพูดสิ่งนี้เตรียมแคปไว้เป็นประวัติศาสตร์ลงโซเชียลได้เลยให้ใช้สครับได้ใช่แล้วนะครับพวก physical exfoliation scrub แรงๆที่อิงบอกว่าให้ยกให้ศัตรูมาโดยตลอดเนี่ยไปขอกลับมาให้หมด Saint Ives นะครับ scrub หินภูเขาไฟ Formen ต่างๆ Riddle Shot นะครับหูรวยมากใช้ Riddle Shot บนเท้าหรือใครต้องการอะไรที่แรงกว่านี้เนี่ยหาพวกหินหรือว่าไม้ขัดเท้าออนไลน์ได้เลยไม่ต้องกลัวว่าเกราะป้องกันผิวจะเสียหายนะครับเพราะว่าเกราะป้องกันผิวตรงนั้นเนี่ยมันหนาเกินอยู่แล้วป้องกันดีเกินเราต้องการผลัดเซลล์ที่ตายแล้วตรงนั้นให้ออกมาให้ได้มากที่สุดอีกอย่างที่ทำได้นอกเหนือจาก physical exfoliation ก็คือ chemical exfoliation หรือการใช้เคมีผลัดเซลล์ผิวนะครับตัวหนึ่งที่เคยใช้ที่รู้สึกว่ามันก็เวิร์กมากๆเลยนะครับก็คือตัวนี้จาก Donkey เป็นถุงเท้ากรดนะครับสวมเป็นถุงเท้าได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยข้างในเขาใช้กรด lactic acid เป็นกรด AHA ในปริมาณสูงสามารถช่วยผลัดเซลล์ผิวในส้นเท้าได้ดีมากๆแต่แน่นอนว่าหลังจากที่เราผลัดเซลล์ผิวเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องเมนเทนไม่ให้เท้าเนี่ยกลับมาแตกเหมือนเดิมอย่างแรกก็คือใส่ถุงเท้าให้บ่อยขึ้นนะครับจะสามารถช่วยซัพพอร์ตส้นของเราได้เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายๆเลยอย่างที่2คือให้หาพวก moisturizer หรือว่าครีมต่างๆที่มีความ occlusive หรือว่าอาจจะเป็น moisturizer ที่มีส่วนผสมกรดช่วยผลัดเซลล์ผิวก็ได้ทาสกินแคร์พวกนี้ก่อนนอนและใส่ถุงเท้าทับเข้าไปเลยอาจจะเป็น Vaseline ที่ใช้ส่วนผสมของ petroleum เพียวๆเลยก็ได้นะครับหรือว่า Vaseline Pro Derma ตัวนี้นะครับก็เป็นโลชั่นที่เขาใช้ส่วนผสม AHA ตัว lactic acid เหมือนกันหรือใครไปยุโรปนะครับอิงแนะนำว่าให้พกตัวนี้ติดกลับมาเลยตัว Isdin Urea นะครับ 20-30% เป็น moisturizer ที่สามารถผลัดเซลล์ผิวได้แบบกระจุยกระจายสุดๆทาแล้วใส่ถุงเท้าทับแล้วก็นอนได้เลยนะครับหลายๆคนอาจจะยืนนะครับว่าทา moisturizer หรือว่า Vaseline แล้วใส่ถุงเท้าทับนอนมันรู้สึกแบบไม่สบายเท้าหยื่ยๆลื่นๆนะครับเหมือนจะลื่นล้มในฝันใครเคยเป็นมาอิงเป็นบ่อยมากเลยนะครับชอบละเมอว่าลื่นล้มแล้วก็สะดุ้งตื่นแต่ทำไปเรื่อยๆเนี่ยอิงบอกเลยว่ามันจะชินเองและลองหาถุงเท้าที่หุ้มแค่ส้นมาใช้ก็ได้นะครับเช้ามาก็โยนถุงเท้าเข้าเครื่องซักนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเท้าสุดนุ่มได้เลยเอาละครับหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับคนที่มีปัญหาเท้าต่างๆถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกด like subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับหรือใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามอิงได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยเดี๋ยวอิงจะมาช่วยตอบนะครับฝากติดตามอิงได้บนโซเชียลมีเดียอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook IG หรือว่า TikTok ก็อาจจะมีคอนเทนต์ที่ไม่ได้พูดถึงอยู่บนช่องนี้ด้วยสำหรับนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยนะครับที่อิงได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนทุกคนแล้วไว้เราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย